พี่น้องพักกยาจกครับวันนี้ตาต้อมมาหิ้วหุ้นมาให้ดูกันหลายตัวเลยอย่างที่รู้กันนะครับว่าตลาดหุ้นช่วงนี้มันร้อนแรงกันมากวันนี้เราจะมาดูกันว่าหุ้นไหนน่าลงทุนหุ้นไหนต้องระวังโดยเฉพาะ5ตัวที่หลายคนจับตาดูกันอยู่ในขณะนี้ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเราจะวิเคราะห์ทั้งด้านเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานมองทั้งโมเมนตัมราคาและฟันดัมเมนทัลที่แท้จริงเพราะว่าการลงทุนที่ดีต้องมองแบบองค์รวมนะครับไม่ใช่ดูแค่ชาร์ตอย่างเดียว Joy Up Invest Forecast โอกาสไม่เคยรอใครเริ่มกันที่ Grab Holdings นะครับหุ้นที่เทรดใน NASDAQ ตัวนี้ผมว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจมากในช่วงนี้เลยเพราะว่าดูจากชาร์ตเราจะเห็นว่าหลังจากที่ราคาร่วงลงมาจากจุดสูงสุดที่ประมาณ 16-17 ดอลลาร์ในช่วงต้นปี 2021 และเคยลงมาต่ำสุดที่ใกล้ 2 ดอลลาร์ลองคิดดูสิครับจาก 17 ลงมา 2 ดอลลาร์นั่นคือ drop ไปเกือบ 90% เลยนะใครซื้อจุดสูงคงปวดหัวกันเอาแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแสงแล้วครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 6 ดอลลาร์และที่สำคัญคือเราเห็นการ break out จากแนวต้านที่สำคัญโดยเฉพาะเส้นเทรนไลน์สีส้มที่ลากมาจากจุดสูงในปี 2021 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแรงขายระยะยาวกำลังอ่อนแอลงนี่ครับสิ่งที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนผ่านทางเทคนิคผมมองว่า Grab กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากเฟสขาลงมาเป็นเฟสขาขึ้นโดยมีปัจจัยสนับสนุนจาก MACD ที่กำลังเป็นบวกและ RSI ที่อยู่ในเขตกลางๆซึ่งบ่งชี้ว่ายังมีพื้นที่ให้ราคาเคลื่อนขึ้นได้อีกแนวรับสำคัญอยู่ที่ระดับ 5.50 ถึง 5.80 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านระยะสั้นอยู่ที่ 6.50 ถึง 7 ดอลลาร์หากสามารถทะลุแนวต้านนี้ไปได้ผมเชื่อว่าราคามีโอกาสไปทดสอบระดับ 8 ถึง 9 ดอลลาร์ในระยะกลาง 3 ถึง 6 เดือนข้างหน้าแต่เรื่องเทคนิคอลเป็นแค่หนึ่งด้านนะครับมาดูฟันดัมเมนทัลกันบ้าง Grab ตอนนี้มีอัตราส่วน PE ที่ 188.4 เท่าและ PS ที่ 6.8 เท่าตัวเลขนี้อาจจะดูสูงสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยแต่สำหรับ Growth Stock ในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังขยายตัวแบบ Super App Ecosystem แล้วมันยังพอรับได้อยู่ครับนักวิเคราะห์คาดการรายได้ของ Grab ในไตรมาสปัจจุบันที่ 868.3 ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นการเติบโต 21.3% เมื่อเทียบกับปีก่อนและคาดการรายได้ปีนี้ที่ 3.38 พันล้านดอลลาร์เติบโต 21% นี่ครับ 21% growth ในยุคนี้ถือว่าดีมากแล้วเมื่อเทียบกับหลายบริษัทที่ struggling เรื่อง growth ปัจจัยสนับสนุนหลักมาจากการขยายธุรกิจ fintech และการเพิ่มขึ้นของ user engagement ใน super app ecosystem อย่างที่เราเห็นกันว่า Grab ไม่ได้เป็นแค่แอปเรียกแท็กซี่แต่มันกลายเป็นไลฟ์สไตล์แพลตฟอร์มแล้วกินข้าวส่งของโอนเงินจ่ายบินทำได้หมดนี่คือจุดแข็งที่สำคัญนักวิเคราะห์8รายให้คะแนนเฉลี่ยเป็น buy กับเป้าหมายราคา12เดือนที่ 5.94 ดอลลาร์แต่ผมคิดว่าถ้าทุกอย่างไปได้ดีตามแพลนราคาน่าจะไปได้มากกว่านี้เพราะ Grab กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่อง merger กับ GoTo Group ที่หลายคนคาดหวังไว้ล่าสุดมีข่าวว่าไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วเพราะเจอปัญหาเรื่อง regulatory ในอินโดนีเซียดังนั้นเราต้องมองการเติบโตของ Grab แบบ organic แทนไม่ใช่พึ่งพา M&A ต่อมาเรามาดู United Overseas Bank หรือ UOB กันบ้างครับที่เป็นหุ้นธนาคารชั้นนำของสิงคโปร์จากชาร์ตระยะยาวที่เราเห็นนี้ UOB แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงและการเติบโตอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เข้าใจนะครับเพราะธุรกิจธนาคารในสิงคโปร์มันเป็น regulated industry ที่มีความเสถียรสูงราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ$35สิงคโปร์ซึ่งอยู่ใกล้ระดับสูงสุดตลอดกาลลักษณะการเคลื่อนไหวในระยะยาวเป็น up trend ที่แข็งแกร่งแม้จะมีการปรับตัวลงบ้างในช่วงวิกฤตต่างๆอย่างเช่น COVID-19 หรือ financial crisis แต่ก็สามารถฟื้นตัวและทำจุดสูงใหม่ได้เรื่อยๆนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า resilient ครับในระยะสั้นUOB อาจจะเจอแรงต้านเล็กน้อยที่ระดับ36ถึง37ดอลลาร์เนื่องจากราคาได้วิ่งขึ้นมาต่อเนื่องจากระดับ32ถึง33ดอลลาร์แต่โดยรวมแล้วโมเมนตัมยังคงเป็นบวก MACD ยังอยู่เหนือเส้นศูนย์และ RSI ยังไม่เข้าเขต Overbought อย่างรุนแรงแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ระดับ33ถึง34ดอลลาร์ซึ่งเป็นระดับ breakout ก่อนหน้านี้ผมมองว่าในระยะกลาง UOB ยังมีโอกาสทดสอบระดับ38ถึง40ดอลลาร์ได้มาดูฟันดัมเมนทัลกันครับเป้าหมายราคาฉันทามติอยู่ที่ 37.087 ดอลลาร์สิงคโปร์ซึ่งให้ Upside Potential 5.1% จากราคาปัจจุบัน 35.30 ดอลลาร์และมีนักวิเคราะห์15จาก16รายแนะนำ Buy กับเป้าหมายราคาเฉลี่ย 41.97 ดอลลาร์สิงคโปร์
นี่แปลว่า consensus ค่อนข้างดีนะครับ DBS Research ให้เป้าหมายราคา 33.90 ดอลลาร์สิงคโปร์ด้วยอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ROE 12% และการเติบโต 3%ความแข็งแกร่งของ UOB มาจากการขยายตัวในภูมิภาคอาเซียนโดยเฉพาะการซื้อกิจการธนาคารของ Citigroup ในประเทศต่างๆที่น่าสนใจคือ UOB มี ROE ที่เพิ่มขึ้นจาก 7.2% ในปี 2020 เป็น 12.6% ในปี 2024 และ P/B ratio ที่ 1.3 เท่ามิแปลว่าประสิทธิภาพในการทำกำไรดีขึ้นมากการคาดการณ์สำหรับปี 2025 ชี้ให้เห็นการเติบโตของสินเชื่อในระดับ High Single Digit และ Credit Cost ที่ 25-30 BPS ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สุขภาพดี UOB เป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความมั่นคงมี Dividend Yield ที่น่าสนใจและมีการเติบโตแบบ Steady ไม่ได้เป็น Rocket Ship แต่เป็นแบบ Slow and Steady wins the race ครับ ต่อมาดูสิงคโปร์ Telecommunications หรือ Singtel กันครับซึ่งเป็นหุ้นโทรคมนาคมหลักของสิงคโปร์ชาร์ตแสดงให้เห็นว่าหลังจากผ่านช่วงที่ราคาผันผวนอยู่ในช่วง 2.50 ถึง 3.50 ดอลลาร์มานานหลายปีเหมือนกบนอกในบ่อแห้งตอนนี้เราเริ่มเห็นการเบรกเอาท์ขึ้นมาอย่างชัดเจนราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 4.30 ดอลลาร์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบหลายปีซิงเทลกำลังแสดงสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญหลังจากที่ติดอยู่ในเทรนด์ไซด์เวย์มายาวนานเหมือนคนที่นอนอยู่โรงพยาบาลนานแล้วตื่นขึ้นมาใหม่การเบรกเอาท์ครั้งนี้มาพร้อมกับโวลุ่มที่เพิ่มขึ้นและ MACD ที่เปลี่ยนเป็นบวกอย่างชัดเจนนี่คือสัญญาณที่ดีครับเพราะบอกว่ามีคนสนใจเข้ามาซื้อจริงๆไม่ใช่แค่การปรับตัวขึ้นชั่วคราวแนวรับที่สำคัญคือระดับ 3.80 ถึง 4.00 ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวต้านเก่าที่เปลี่ยนมาเป็นแนวรับอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานของเทคนิคครับ Resistance กลายเป็น Support ส่วนแนวต้านถัดไปอยู่ที่ระดับ 4.50 ถึง 4.70 ดอลลาร์ผมมองว่าถ้าซิงเทลสามารถรักษาระดับเหนือ 4.00 ดอลลาร์ได้จะมีโอกาสไปทดสอบระดับ 5.00 ดอลลาร์ในระยะกลางซึ่งจะเป็นจุดสูงสุดใหม่ในรอบทศวรรษเลยทีเดียวมาดู Fundamentals กันครับเป้าหมายราคาฉันทามติอยู่ที่ 4.803 ดอลลาร์สิงคโปร์ให้ Upside Potential 11.7% จากราคาปัจจุบัน 4.30 ดอลลาร์และมี PE ratio ที่ 16.8 เท่าซึ่งถือว่าดีเมื่อเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมเทเลคอมในเอเชียที่เฉลี่ย 18.1 เท่า Alpha Spread วิเคราะห์ว่า Singtel มี Intrinsic Value ที่ 3.7 ดอลลาร์สิงคโปร์ทำให้ Overvalue 3% จากราคาตลาดปัจจุบันแต่ Overvalue แค่ 3% นี่ถือว่าไม่มากครับยังอยู่ในเกณฑ์ Fair Value อย่างไรก็ตามบริษัทมีแผนการ Capital Recycling มูลค่าประมาณ 6,000 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ผ่านการลดสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทร่วมและสินทรัพย์นอนคอเพื่อนำเงินไปลงทุนในธุรกิจดิจิทัลและ 5G นี่เป็นการ Restructure Portfolio ที่น่าสนใจเหมือนกับการขายของเก่าไปซื้อของใหม่ที่มี potential มากกว่าซิงเทลตอนนี้อยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากบริษัทโทรคมนาคมแบบเดิมๆเป็นดิจิทัลคอมพานีที่มีความทันสมัยมากขึ้นถ้า execution ได้ดีราคาหุ้นก็น่าจะตามมาถึง DBS Group Holdings ครับที่เป็นอีกหุ้นธนาคารที่น่าสนใจมากในฐานะธนาคารชั้นนำของสิงคโปร์และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชาร์ตแสดงให้เห็นการเติบโตที่น่าประทับใจโดยเฉพาะในช่วงหลังโควิด -19 ราคาได้วิ่งขึ้นจากระดับ20กว่าดอลลาร์มาถึงระดับปัจจุบันที่51ดอลลาร์ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากกว่า 100% เอาจริงๆนะครับ DBS เป็นหุ้นที่ผมชื่นชมมากเพราะมันเป็นธนาคารที่มีวิสัยทัศน์และ execution ที่ดีมากได้รับรางวัล World's Best Bank และ World's Best Digital Bank อย่างต่อเนื่องนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ DBS กำลังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นที่แข็งแกร่งมากและที่น่าสนใจคือราคายังไม่แสดงสัญญาณการอ่อนแอ MACD ยังคงเป็นบวกแข็งแกร่งแม้ว่า RSI จะเริ่มเข้าเขตที่สูงแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงระดับที่ Overbought รุนแรงแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ระดับ 47-48 ดอลลาร์ซึ่งเป็นระดับที่เคยเป็นแนวต้านและตอนนี้กลายเป็นแนวรับในระยะสั้นอาจจะมีการปรับตัวเล็กน้อยเพื่อ consolidate แต่ผมมองว่าโมเมนตัมโดยรวมยังคงเป็นบวกและมีโอกาสไปทดสอบระดับ 55-58 ดอลลาร์ในระยะกลางมาดูฟันดัมเมนทัลที่น่าสนใจมากครับเป้าหมายราคาฉันทามติอยู่ที่ 54.35 ดอลลาร์สิงคโปร์ให้ Upside Potential 5.2% จากราคาปัจจุบัน 51.67 ดอลลาร์และนักวิเคราะห์17รายให้เป้าหมายราคาเฉลี่ย 52.27 ดอลลาร์สิงคโปร์แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือการวิเคราะห์ Intrinsic Value จาก Alpha Spread
ชี้ว่า DBS มีมูลค่าที่แท้จริงที่ 65.69 ดอลลาร์สิงคโปร์ทำให้ under value 22% จากราคาตลาดปัจจุบัน 50.94 ดอลลาร์นี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับเพราะแปลว่าราคาปัจจุบันยังไม่ได้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทความแข็งแกร่งของ DBS มาจากการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพการขยายตัวในภูมิภาคเอเชียและการเป็นผู้นำด้านดิจิทัลแบงกิ้งรวมถึงการได้รับรางวัลต่างๆอย่างต่อเนื่องบริษัทมีการดิจิทัลธุรกิจได้ดีมากทำให้ cost structure ดีขึ้นและสามารถบริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ DBS เป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทั้งความมั่นคงและการเติบโตเป็นแบบ best of both worlds ครับสุดท้ายมาดู C Limited ครับซึ่งเป็นหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หุ้นตัวนี้มีประวัติการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างผันผวนเอาจริงๆนะครับผันผวนมากๆโดยเฉพาะการปรับตัวลงอย่างรุนแรงจากจุดสูงสุดที่เกือบ$400ในปี 2021 ลงมาต่ำสุดที่ประมาณ$40ลองคิดดูสิครับจาก400ลงมา40นั่นคือดรอป 90% เลยใครถือจุดสูงคงจะปวดใจมากแต่ก่อนที่จะฟื้นตัวขึ้นมาที่ระดับปัจจุบัน$196 C Limited แสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งหลังจากผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วการเคลื่อนขึ้นจาก40เป็น$196เป็นการเพิ่มขึ้นเกือบ 400% ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของบริษัทและความเชื่อมั่นของนักลงทุนMACD กำลังอยู่ในเฟสบวกที่แข็งแกร่งแม้ว่าจะเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัวเล็กน้อยแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ระดับ$170ถึง$180ซึ่งเป็นระดับที่ราคาเคยคอนโซลิเดตอยู่ก่อนหน้านี้ในระยะสั้น C Limited อาจจะเจอแรงต้านที่ระดับ$200ถึง$220เนื่องจากเป็นระดับจิตวิทยาที่สำคัญมนุษย์เราชอบเลขกลมๆแต่หากสามารถทะลุไปได้จะเปิดโอกาสให้ราคาไปทดสอบระดับ$250ถึง$280ได้ในระยะกลางอย่างไรก็ตามนักลงทุนควรระวังความผันผวนที่อาจจะสูงเพราะ C เป็นหุ้นเทคโนโลยีที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของเซนติเมนต์ในตลาดมาดูฟันดาเมนทัลกันครับนักวิเคราะห์14รายให้เป้าหมายราคาเฉลี่ย$205.41โดย Upside Potential 4.77% และมีการประเมินเป็น Moderate Buy แม้ว่าจะมีความแตกต่างในเป้าหมายราคาอย่างมากโดยต่ำสุดที่$165และสูงสุดที่$241นี่แสดงให้เห็นว่านักวิเคราะห์เองก็ยังไม่ชัวร์กันเท่าไหร่Alpha Spread วิเคราะห์ว่า C Limited มี Intrinsic Value ที่$138.95ทำให้ Overvalue 23% จากราคาตลาดปัจจุบัน$179.60นี่เป็นสัญญาณเตือนนะครับเพราะแปลว่าราคาปัจจุบันสูงกว่ามูลค่าที่แท้จริงพอสมควรอย่างไรก็ตามผลงาน Q2 2025 แสดงการเติบโตของรายได้ 38% เป็น $5.3 พันล้านและ Adjusted EBITDA เพิ่มขึ้นเป็น$829 ล้านการบรรลุความสามารถในการทำกำไรของ e-commerce segment และการขยายตัวของ Digital Financial Service เป็นปัจจัยสนับสนุนสำคัญ C Limited มี 3 ธุรกิจหลักคือ G Arena Gaming Shopee E-commerce และ C Money Fintech ซึ่งแต่ละธุรกิจก็มีการเติบโตที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะ Shopee ที่กำลังมีการปรับปรุง monetization และ margin อย่างต่อเนื่อง C Limited เป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงและเชื่อใน growth story ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ต้องเตรียมใจไว้ว่าความผันผวนจะสูงมากเมื่อมองภาพรวมของหุ้นทั้ง5ตัวนี้ครับผมเห็นว่าส่วนใหญ่กำลังอยู่ในเฟสการฟื้นตัวหรือการเติบโตต่อเนื่องโดยเฉพาะหุ้นธนาคารอย่าง UOB และ DBS ที่แสดงความมั่นคงและมีแนวโน้มเติบโตได้ต่อเนื่องส่วน Grab และ Singtel กำลังอยู่ในจังหวะเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจหลังจากผ่านช่วงที่ราคาผันผวนหรือปรับตัวลงมานานเหมือนกับคนที่หายป่วยแล้วเริ่มแข็งแรงขึ้นใหม่ C Limited แม้จะฟื้นตัวแข็งแกร่งแล้วแต่ยังคงต้องระวังความผันผวนที่อาจจะตามมาเพราะ valuation ที่สูงและความไวต่อ market sentiment สำหรับกลยุทธ์การลงทุนครับผมแนะนำให้นักลงทุนพิจารณาการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตโฟลิโอโดยอาจจะมีสัดส่วนหุ้นธนาคารที่ให้ความมั่นคงเป็นฐานอย่าง UOB และ DBS ที่ให้ทั้งเสถียรภาพและการเติบโต DBS น่าสนใจมากเพราะมี valuation gap ที่ดีมี intrinsic value สูงกว่าราคาตลาด 22% นี่คือโอกาสที่ดีสำหรับ value investor ครับ UOB ก็ดีเหมือนกันมีการเติบโตแบบ steady และมี regional expansion ที่น่าสนใจ plus มี dividend yield ที่ดีสำหรับ growth component ในพอร์ตสามารถเติมหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูงอย่าง Grab หรือ C Limited ในสัดส่วนที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ Grab ตอนนี้อยู่ในจุดเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจครับแม้จะไม่มี merger กับ GoTo แต่การเติบโตแบบ organic ก็น่าจับตาดู
Singtel เหมาะสำหรับคนที่เชื่อใน Transformation Story และอยากได้ Dividend ไปด้วย C Limited เหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูง และเชื่อใน E-commerce บวก FinTech Growth ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำคัญที่สุดคือการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ เพราะตลาดการเงินมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายการเงิน การเมือง หรือแม้แต่ความเชื่อมั่นของนักลงทุน การปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จในการลงทุนระยะยาว อย่าไปติดหลงรักหุ้นตัวใดตัวหนึ่งจนเกินไป เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ position sizing ครับ อย่าใส่เงินมากเกินไปในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง เช่น C Limited แม้ว่าจะมี upside potential มาก แต่ downside risk ก็สูงตามไปด้วย สำหรับมือใหม่ ผมแนะนำให้เริ่มจากหุ้นธนาคารก่อน เพราะเข้าใจง่าย มีความมั่นคง และให้ดิวิเดนเป็นกำลังใจ พอมีประสบการณ์มากขึ้น ค่อยไปลองหุ้นโกรทที่มีความท้าทายมากกว่า และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมทำการบ้านเองนะครับ การฟังความเห็นจากผู้อื่นเป็นแค่ reference เท่านั้น การตัดสินใจสุดท้ายต้องมาจากการศึกษา และความเข้าใจของตัวเองเป็นหลัก และทั้งหมดคือ Joy Up Forecast วันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนักลงทุนทุกคน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ